ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยร้อนเผ็ดโอ้โอ้อร่อยมากกินข้าวกับสาหร่ายว้าวอร่อยอร่อยจริงข้าวร่วงแก้เผ็ดได้ดีเลยทั้งร้อนทั้งเผ็ดโอ้โอ้เอาละค่ะวันนี้ทั้งร้อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บกินไปเหงื่อไหลใครย้อยน้ำตาไหลน้ำตาคลอโอ้วันนี้สุดยอดมากเผ็ดเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันรอบหน้าพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้เจอกันนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะออกทริปไปลาวไม่แน่ใจว่าจะนอนที่เชียงราย1 คืนอาจจะพากินอาหารพื้นเมืองที่เชียงรายนะคะอาจจะไม่ได้แบบซื้อข้าวมากินที่บ้านอะไรอย่างนี้หรือว่าทำกับข้าวเองค่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ